ต้องตีกันเป็นชั่วโมงในไซส์เนี่ยนะ โอ้ยปลาช่อนเปล่าวะเนี่ยอะเนี่ยจีทู กี่ดู เอานะไม่ได้ตัวนะก็ได้ยำเลยบอก บุ้ม แล้วแม่งพุ่งออกมาเลย ใช่ ใส่มาเลยนี่ก็ปลาช่อนตัวแรกมันต้องเอาไว้ก่อนนะไงโอ้ไหม โอเคทำนิ่งนะครับ โอเคไปไอโต yes นี่เหรอชะโล2019 ตัวแรกคนเนี้ยก้อนวะ เหมือนเลยครับ แล้วนะ เยอะไหมครับตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยครับมันต้องโดนไซส์นี่เดี๋ยวดิ เฮ้ย อุ้ยไซส์ตามหาเลยวันเนี้ยเคซิเบตใบเดี่ยวใบเคาะทำงานละวันเนี้ยมึงเจอไซส์นี่เหรอดินะกี่โลดิจ๊ะ 3 โลได้แน่ๆ3-4 โล3 โล โอ้ 4 โล กัดดูนี่กัดตั้งหลายรอบแล้วนะมากระไตจักรโดนอยู่ได้วันเนี้ยไม่พลาด เขียว เคซิเบตนี่ โอเค ปลาแบดเมืองไทย มาเป็นเมืองไทย โอ้ยโอ้ไอสูบอะเนี่ยเคซิเบ เบ ต ครับผม อีส้มสมหวัง ส้มสมหวังติดตาม อืม โอเคครับทำนิ่งครับ กระสูบตัวใหญ่วะ yes สอง เฮ้ย กระสูบใหญ่